ดูสิจับเด็กๆอาบน้ำค่ะนี่เด็กๆกำลังจะอาบน้ำกันนะคะวันนี้นี่หลานสาวค่ะเดี๋ยวอ้วนน่ารักไหมลูกน่ารักไหมตัวไหนน่ารักดูซิตัวไหนน่ารักบอกหมดเลยเหรอคะบอกพี่เขาสิลูกตัวไหนน่ารักดูซิบอกพี่เขาสิยังไม่ได้อาบน้ำดูซิตัวไหนน่ารักบอกพี่เขาสิเร็วๆตัวไหนเอามาให้เขาดูสิลูกเอามาให้เขาดูจับให้เขาดูซิจับตัวไหนสวยจับให้เขาดูซิเลยตัวนี้น้องจิ๋วหลิวค่ะนี่น้องจิ๋วหลิวนะคะนี่ค่ะจิ๋วหลิวนี่ตัวจิ๋วเลยอันนี้พี่น้องเขานะตัวขาวๆตัวน้อยเนี่ยพี่น้องเขาตัวใหญ่เห็นไหมเขาตัวเล็กจักรจี้ใช่ไหมเห็นไหมไหนเอาพี่ก็ดูสิลูกเอาพี่ก็ดูสิไหนดูปากแหวนสวยไหมโชว์มาโชว์ใกล้ๆมาโชว์ใกล้ๆสิเอาย่านี่มาหน้ายกขึ้นมายกขึ้นมาดูหน้าหน่อยเห็นไหมเห็นไหมแต่ตัวนี้ปากแหว่งค่ะนี่ไหนตัวไหนน่ารักอีกครับบอกพี่ก็สิลูกไหนตัวไหนน่ารักอีกไหนตัวไหนน่ารักไหนดูสิบอกสินี่ตัวนี้ก็น่ารักเดี๋ยวบอกตัวนี้ก็น่ารักยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวจับอาบน้ำนะคะขี้ดื้อด้วยเหรอคะโอ้ยดูสิขี้ดื้อด้วยยังไม่ได้อาบน้ำนะบอกเขาก่อนหนูชื่ออะไรหรอกหนูชื่ออะไรคะบอกเขาก่อนเลยชื่อยาดาค่ะนี่หลานสาวค่ะนี่เดี๋ยวจะจับอาบน้ำวันนี้แดดออกนะครับวันนี้มีแดดจะอาบน้ำอย่าบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายก่อนสวัสดีก่อนบ๊ายบาย